พี่น้องครับมารู้จักกับไก่แจ้ประชันเสียงอีกตัวหนึ่งครับจากอำเภอยะหาครับชื่ออะไรครับตัวนี้ครับไอเล็กไอเล็กไอตัวเล็กนี่นะชื่อตัวเล็กครับโอ้ซื้อมาหรือว่าเลี้ยงเองครับตัวนี้ครับซื้อมา 2,000ซื้อมาตัวละ 2,000เห็นไหมครับพี่น้องครับ 2,000 บาทนะครับตัวนี้เนี่ยสวยงามครับหางดำสีกรดครับแข้งออกดำนะเดือยก็ออกดำนิดนึงก็ถือว่าสวยครับสวยงามตัวนี้รูปหล่อเสียงดีด้วยนะเสียงดีมีคนมาขอซื้อเนี่ยขายไหมเนี่ยไม่ขายนี่ผมถามเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครขายไก่เลยนะครับมีแต่จะซื้อเพิ่มชอบเสียงแน่นนี่นะเสียงแน่นชัดเปรี้ยเลยเนี่ยซื้อมา 2,000ไม่ขายยังไงก็ไม่ขายนะครับเลี้ยงพักผ่อนหย่อนใจอีกตัวนอนนะอีกตัวน้นนะครับอีกตัวหนึ่งครับตรงนั้นน่ะพี่มาจากตัวนั้นจากไหนครับจากยะหาเหมือนกันอ๋อนี่ทีมจากยะหาครับวันนี้นำมาแข่งที่สนามแข่งขันประชันเสียงที่อำเภอกาบังนะครับโอ้ทีมน่ะตัวนั้นก็สวยครับโอ้โหนี่ระวังนะครับระวังเดือยโอ้ไก่นมเนี่ยไก่นมโอ้มีตัวที่สวยนะครับที่สนามแข่งขันนะครับอ้าวสนามระวังครับระวังตัวเล็กเจ้าตัวเล็กอะนี่ครับเจ้าของวันนี้หวังไหมเนี่ยหวังชนะนะหวังชนะครับหวังชนะเอาโชว์หน่อยโอ้ดีครับชอบเสียงเพลินขอบคุณมากครับแบครับก็ขอให้ชนะเลิศสำหรับวันนี้ครับวันนี้มีถ้วยรางวัลไหมเนี่ยวันนี้มีครับมีถ้วยรางวัลด้วยนะมีเงินรางวัลเท่าไหร่ครับวันนี้รางวัลไม่แน่ใจแต่ยังไม่แน่ใจยังถัวเฉลี่ยอยู่นะถัวเฉลี่ยนี่ครับเจ้าตัวเล็กจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ